ก็มีโอกาสมาเจอพี่นนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยครับบ้านที่พี่นนท์พามาดูหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่บนที่ดิน24ตารางวาใช่จริงๆไม่ถึงดีนะครับสัก23.5ไม่ถึง24ดีครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าอยู่กลางเมืองเลยด้วยความหนาแน่นในเมืองนะพี่มันก็ทำให้ตัวที่ดินอาจจะมีเรื่องของข้อจำกัดตรงนี้ด้วยตัวซอยเองก็มีความแคบกว้างแค่ไม่ถึง5เมตรครับประมาณ4เมตร50โดยประมาณครับแต่ว่าที่ดินที่เรามาดูวันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ดินที่เหมือนอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับบ้านของคุณแม่ของเจ้าของใช่แต่ว่าถ้าโดยทางเทคนิคแล้วเนื้อตัวที่ดินแปลงนี้แยกออกจากโฉนดของบ้านคุณแม่ครับมันก็จะเป็นที่ดินที่แบบว่าหน้าแคบเล็กแล้วก็ยาวเหมือนเดิมครับซึ่งความท้าทายก็คือมันเป็นที่ดินเพียงแค่24ตารางวาแต่ว่าพี่นนท์ทำพื้นที่สอยให้เกิดขึ้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับประมาณสัก153ถึง155ตารางเมตรครับสำหรับคู่แต่งงานใหม่เจ้าของบ้านที่เพิ่งแต่งงานกันแล้วก็วางแผนกันว่าในอนาคตจะมีลูกแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะครับแต่ว่าถ้าเราในมุมของสถาปนิกเนี่ยเราต้องคิดไปก่อนว่าถ้าเขาจะมีลูกเขาก็ต้องมีห้องให้ลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระหว่างนี้เขาเลี้ยงแมวก่อนครับก็คือมีการเผื่อฟังก์ชันไว้สำหรับอนาคตเหมือนกันใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราดูเป็นหน้ากว้างเท่าไหร่แล้วก็ลึกเท่าไหร่ความกว้างของตัวอาคารถ้าพี่วัดจากขอบซ้ายจนไปถึงขอบขวาอย่างเงี้ยนะมันจะวัดได้ประมาณ 4.7 ใช่ซึ่งหมายความว่าถ้าเราพูดถึงว่าเซนเตอร์ของโครงสร้างเสาเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ 4.4 ใช่ครับโอ้ครับก็ถือว่าถ้าให้เทียบก็คือลักษณะเหมือนเป็นทาวน์โฮมหรือตึกแถวห้องเดียวเลยประมาณนั้นหน้ากว้างประมาณ 4.4 ใช่ครับแล้วก็ความตั้งใจของเจ้าของเนี่ยถามว่าอยากได้จอดรถเผื่อไว้ถึง2คันไหมอยากได้แต่ว่าหน้าที่ดินมันแคบมากถ้าให้เลือกระหว่างทางเดินคนเข้าบ้านแล้วก็ที่จอดรถโดยที่จะต้องหลบเลี่ยงเสาไฟฟ้าด้านหน้าสุดๆเนี่ยมันจอดรถได้1คันโดยที่เผื่อว่าถ้ามีรถในอนาคตจะไปฝากไว้ที่บ้านคุณแม่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับจริงๆนอกเหนือจากเรื่องของที่จอดรถแล้วเนี่ยการจัดการพื้นที่ในบ้านก็เห็นว่าพี่นนท์ต้องมีวิธีการแก้ปัญหาซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนในเซกชันใช่ไหมครับว่าวิธีแก้ปัญหาพี่คือทำเป็นคือพี่ทำเป็นบ้านเล่นระดับเราต้องเอาตัวบันไดนี่แหละที่มันจะไต่ระดับของการใช้บ้านจากชั้นล่างไปสู่ชั้นบนเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้บันไดเนี่ยสามารถแจกเข้าห้องได้ทันทีคือถ้าเกิดว่าคิดภาพง่ายๆก็คือลักษณะบันไดมันก็จะเป็นซิกแซกขึ้นไปครึ่งชั้นแล้วก็ส่งไปสู่ฟังก์ชันแล้วก็ขึ้นไปอีกครึ่งชั้นแล้วก็ส่งไปเลยจังหวะบันไดเนี่ยเราจะมีขึ้นไป1จังหวะถึงชานพักแล้วค่อยม้วนตัวขึ้นบันไดอีก1จังหวะถึงชั้นใหม่ใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนใจใช้บ้านจังหวะที่1ขึ้นมาบันไดท่อนหนึ่งปั๊บถึงชานพักอันนั้นไม่ใช่ชานพักแล้วอันนี้ทั้งชั้นเลยใช่เสร็จปั๊บก็ขึ้นมาอีกครึ่งระดับแล้วก็ขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นแปลว่าระดับที่มันซ้อนทับกันเนี่ยมันจะซ้อนทับกันโดยปริมาตรประมาณ1ชั้นเหมือนกันแต่ว่าด้วยเหตุผลอันนี้มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปเสียกับพื้นที่ทางเดินภายในบ้านละครับซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นสเปซที่มันมีการเล่นแล้วก็เชื่อมต่อกันใช่ครับถ้านับเป็นชั้นเราจะมีอยู่3ชั้นครึ่งเราจะมีครึ่งนึงที่ซอยอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่าถ้านับเป็นระดับเนี่ยเราจะสามารถแยกแยะได้ประมาณ6ระดับครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตั้งแต่ตอนที่เรายืนยันอยู่ที่ตรงบริเวณที่จอดรถเนี่ยจริงๆเราแอบไต่ระดับขึ้นมาที่ระดับที่1ของตัวบ้านซึ่งก็คือด้านหลังที่เป็นพื้นที่ถอดรองเท้าของเราจริงๆนี่คือพื้นมันก็ลาดเองขึ้นมาอยู่เบาๆนะฮะแล้วก็ด้านขวานี่ก็คือทำเป็นแรมขึ้นมาด้วยทำเป็นทางลาดเลยอันนี้เราเผื่อไว้เพื่อให้มันมีความสามารถในการที่น้ำจะไหลออกได้เวลาที่เจ้าของจะทำความสะอาดรถยนต์หรือว่าถ้าเกิดมีฝนตกหนักๆอย่างน้อยก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้จะสามารถระบายน้ำเองได้โดยอัตโนมัติแต่ว่าทางขึ้นตรงนี้แทนที่เราจะวางแผนเป็นบันไดเนี่ยจริงๆเราคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราวางแผนเป็นทางลาดยาวเลยเพื่อให้สเต็ปเนี่ยมันจะเหลือแค่จังหวะจากหน้ารถเดินขึ้นประตูบ้านแค่นั้นครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่แล้วก็อาจจะมีพื้นที่อยู่ในเมืองซึ่งอาจจะมีพื้นที่จำกัดเนี่ยครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวบ้านนี้การที่มีการเล่นระดับ Spirit Level ภายในบ้านเนี่ยการจัดการสเปซต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งไอเดียที่ทำให้เขาได้เห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวให้พี่นนท์พาไปดูด้านในนะครับได้ครับเดี๋ยวพี่จะพาแก๊ปแวะตรงนี้นิดนึงตรงนี้จริงๆคือพี่ออกแบบไว้เพื่อเป็นจุดถอดรองเท้าหน้าบ้านอย่างง่ายๆคือมันเป็นจุดที่แบ่งแยกระหว่างพื้นที่ระหว่างคนกับรถแล้วก็เจ้าของเองก็อาจจะเป็นกังวลว่า
เราถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านหรือเราไปถอดในบ้านฝุ่นไม่ฝุ่นอะไรเงี้ยสุดท้ายคุณภรรยาก็ตัดสินใจง่ายๆเลยครับว่าถ้าทำได้เล็กๆน้อยๆถ้านั่งถอดตรงข้างหน้าบ้านได้ขอให้เป็นแบบนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจเตรียมพวกพื้นที่เหล่านี้ไว้ให้ครับเดี๋ยวลองถอดรองเท้าแล้วก็เข้าบ้านดูครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าพื้นที่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าบ้านภายในและอันนี้นะครับก็เก็บรองเท้าตรงนี้ครับวางนี่นะคือด้วยความว่าพอพื้นที่มันจะต้องประหยัดมากเนี่ยเราก็คุยกับเจ้าของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณรองเท้าวิธีการจัดเก็บแล้วก็ไล่เรียงจนไปถึงว่าเราจะใช้ฟิตติ้งแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นฟิตติ้งประเภทหนึ่งที่เราเรียกกันว่าดึงตัวที่เก็บรองเท้าแล้วมันหมุนได้รอบตัวมันก็จะเก็บผมเคยลักษณะนี้เหมือนกันฮะคือชั้นวางมันจะเหมือนเป็นซิกแซกใช่ไหมพี่ใช่ครับแล้วเราก็หมุนเทิร์นได้นะครับในพื้นที่แคบๆแต่ทำให้เก็บรองเท้าได้มากขึ้นแล้วก็แม้กระทั่งตรงที่เรานั่งถอดรองเท้าตรงนี้จริงๆเนี่ยบริเวณด้านล่างที่แก๊ปนั่งอยู่เนี่ยจริงๆก็เป็นจุดเอาไว้เก็บของที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรองเท้าหรือแม้กระทั่งพวกตะกร้าถุงเท้าง่ายๆหรือว่าสลิปเปอร์ครับห้อยกระเป๋าอะไรวางกุญแจอะไรก็ได้ดังนั้นไอ้พื้นที่อันนี้มันจะเป็นเหมือนพื้นที่ที่เข้ามาถึงเราต้องทำอะไรบ้างหรือก่อนออกจากบ้านเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าอันนี้เก็บรองเท้าเก็บของง่ายๆแต่ถ้าเข้ามาซึ่งเจ้าของบ้านเขาเป็นคนออกกำลังกายทำเทนนิสกอล์ฟใช่ไหมครับเขาก็จะมีห้องเนี้ยที่เอาไว้เก็บของซึ่งห้องเนี้ยเดิมทีเดียวตอนที่พี่ออกแบบไว้นะครับพี่ก็เสนอว่าอันนี้มันเป็น powder room ขนาดเล็กเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับชั้นนี้หรือที่เราเรียกกันว่าระดับที่1แล้วก็ระดับที่2นะครับแต่ว่าในวัยที่เขายังหนุ่มสาวกันอยู่มากๆเนี่ยแล้วเขาอยากจะเก็บของเยอะกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเสนอกับเขาเราก็จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยเราเตรียมระบบท่อไว้เผื่อไว้เป็นห้องน้ำไว้ก่อนนะแต่ถ้าต้องการเก็บของตอนนี้เราทำเป็นห้องเก็บของแบบไม่มีประตูนะครับในขณะเดียวกันเราต้องการให้ปริมาณแสงเนี่ยมันเข้ามาจากทางฝั่งที่เราใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านเราเปลี่ยนระบบเรื่องของช่องเปิดให้กลายเป็น glass block เอาแสงเข้ามาแล้วก็ต้อนรับด้วยตัวต้นไม้กระถางที่เลื่อนไปเลื่อนมาได้ในการดูแลรักษาแต่ตรงกันข้ามกับเขาเนี่ยก็คือจุดเช็คตัวเองก่อนออกจากบ้านก็คือกระจกบานใหญ่ครับคือพี่รู้แหละว่าระยะของมันก็มีอยู่แค่ซ้ายทีขวาทีอะไรแบบนี้ครับก็ถ้าทำกิจกรรมของตัวเองตรงนี้ได้เสร็จปั๊บมันก็จะค่อยๆพาตัวเองขึ้นไปในจุดอื่นๆละโอ้จริงๆก็ชอบดีเทลหลายอย่างเลยนะครับพี่ถึงแม้สเปซมันจะไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่าพี่นนท์ก็คิดเผื่อให้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้ก็มีอีก1ช่องแสงด้วยใช่ไหมพี่ที่มันจะเชื่อมกับตรงที่จอดรถโดยตรงเลยอันนี้คือพี่ขอเขาว่าเป็นช่องแสงขนาดใหญ่พี่อยากให้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้มีโอกาสเห็นว่าสามีกลับมาถึงบ้านแล้วหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นหน้าบ้านอย่างน้อยเนี่ยการที่เขาได้ใช้ชีวิตทำครัวอยู่ถ้าเขาชะโงกมามันจะได้เห็นไปถึงหน้าบ้านเลยครับโอเคครับในการดูบ้านหลังนี้ก็จะดูอย่างที่พี่นนท์บอกแล้วกันนะครับคือเราจะพูดถึงเรื่องระดับกับชั้นใช่คือชั้นก็คือมี3ชั้นครึ่งส่วนระดับเนี่ยจะมี6ระดับอันนี้เรากำลังจะเคลื่อนจากระดับที่1ขึ้นไปสู่ระดับที่2ครับพี่ใช่เชิญแก๊ปก่อนเลยครับโอเคครับตัวชั้นมันก็จะมีประมาณ 4-5 ขั้นอย่างนี้นะครับใช่ครับตอนนี้เราก็จะมาเป็นที่ชั้นที่1แต่ว่าเป็นระดับที่2เจ้าของมองว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาตั้งใจว่าจะเป็นงานครัวเพราะว่ามันถึงหลังบ้านนะครับซึ่งหลังบ้านอันนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่สามารถเชื่อมไปถึงเรือนคุณน้าบ้านคุณแม่แล้วก็โกดังเก็บของส่วนด้านหลังของที่ดินครัวน่าจะเป็นจังหวะที่เวิร์กที่สุดในการที่มันจะมาชิดอยู่ด้านหลังบ้านครัวที่เป็นอยู่แล้วเราพยายามจะจัดการพื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยพี่เลยทำเป็นตัวอยู่นะครับอันนี้เจ้าของตัดสินใจว่าเอาครัวให้เยอะแล้วก็กลายเป็นระบบซูชิบาร์แทนซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นครอบครัวขนาดเล็กมันก็จะมีส่วนที่เป็นบาร์เข้ามุมแบบนี้นะครับในขณะที่ตัวงานครัวทั้งหมดก็มีตั้งแต่ล้างจานขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเตาไฟฟ้าหูดูดควันกำลังสูงจนมาถึงพวกกลุ่มเครื่องล้างจานครับจริงๆก็ถือว่าแพ็คทุกอย่างอุปกรณ์ต่างๆไว้ครบเลยแล้วก็ตัวโต๊ะกินข้าวก็เหมือนเสียบเข้ามาในตัวเคาน์เตอร์นี้ใช่ส่วนฝั่งด้านนี้แกก็จะเห็นว่ามันก็จะไล่ไปเป็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสูงทึบจนถึงฝ้าเพดานที่ก็เลยวางตู้เย็นนะครับเตาอบแล้วก็กลุ่มที่มันเป็นพวก
ดึงออกมาเป็นกาน้ำหรือว่าหม้อหุงข้าวครับข้อเสนอของพี่จริงๆก็คือจุดเนี้ยก็คือว่าถ้าเข้าออกจากหลังบ้านปั๊บแล้วมีของจะต้องเก็บอันนี้ก็จะเป็นชุดเก็บของแห้งทั้งหมดมันจะได้ค่อยๆไล่มาจากเก็บของทำครัวแล้วก็พุ่งเข้าไปที่ตัวชุดเคาน์เตอร์ตรงนั้นนะครับอันนี้ที่เราเข้ามาก็คือเป็นสุดหลังบ้านแล้วซึ่งก็ความลึกที่พี่นนท์บอกเมื่อกี้คือตัวบ้านเนี่ยประมาณ10ไม่ถึง11นะครับ 10.5 หรืออะไรประมาณนั้นแต่ก็ถือว่าถ้าเราแบ่งครึ่งมาเนี่ยเฉพาะพื้นที่ครัวกินข้าวตรงนี้เนี่ยมันน่าสักประมาณ3 เมตรครับประมาณ3 เมตรครับแต่ก็ถือว่าที่ไม่แน่ใจว่า3 เมตรหรือ3 เมตร 30อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าพี่จำตัวเลข10นิดๆเนี่ยได้ค่อนข้างแม่น เพราะว่าบันไดพี่จัดการจากตัวบันไดก่อนเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราเหลือเท่าไหร่ข้างหน้าเราเหลือเท่าไหร่ข้างหลังคือถ้าเราจะประหยัดให้มากที่สุดเนี่ยบันไดมันต้องวางตรงกลางเพื่อให้หน้าบันไดมันถ่ายเทห้องสลับไปมาแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็จริงๆเนี่ยครับมันจะเป็นพวกตู้คอนโทรลไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ CCTV ก็จะอยู่บนนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นงานระบบงานหลังบ้านงานครัวจะอยู่ในระดับที่2ของชั้นที่1ครับเดี๋ยวชวนพี่นนท์มานั่งนิดนึงนะฮะได้ครับอันนี้ก็แก๊ปก็จะเห็นว่าอันนี้ตอนที่พี่ทำเรื่องตัว Mood and Tone ให้เห็นว่ามันเป็นระยะแบบซูชิบาร์จริงๆนะครับแล้วก็ในห่วงเวลาที่สมมุติว่ามีเพื่อนแล้วต้องการของว่างง่ายๆแล้วก็ขึ้นกันไปสังสรรค์ที่ระดับถัดไปเนี่ยเขาจะเตรียมตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วเขาจะมาพักของไว้ตรงนี้แล้วก็เพื่อนก็จะได้แบบว่าช่วยกันรับของช่วยกันถ่ายเทกันขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตแต่ละคนนะพี่เพราะผมเชื่อว่าคนที่ดูอาจจะคิดว่าเอ๊ะพอมันไม่มีโต๊ะใหญ่ๆพอเพอเรากินข้าวลำบากหรืออะไรยังไงไหมแต่ผมคิดว่าอย่างบ้านหลังนี้เองก็อาจจะมีบ้านคุณแม่ที่อยู่ใกล้ๆด้วยอาจจะมีการไปกิน2ฝั่งหรือบางทีผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นตัวผมเองผมก็โอเคนะพี่รู้สึกว่าโต๊ะแบบนี้มันก็ไม่ได้ติดอะไรคือวนกลับไปเหมือนกับว่าตอนที่เราจะต้องตัดสินใจกันร่วมกับเจ้าของนี่แหละพี่มักจะต้องถามคำถามซ้ำๆก็คือว่าถ้าอันนี้กับอันนี้เลือกอันไหนสำคัญกว่าอันเนี้ยก็คือกินง่ายนะครับหรือพูดง่ายๆพื้นที่กินน้อยขอพื้นที่ครัวเยอะเขาจะโฟกัสแบบนี้ไปเลยซึ่งเขาอาจจะรู้ว่าจริงๆตัวเขาต้องการแบบนี้จริงๆใช่ครับคือมันจะมีส่วนตรงนี้ที่มันจะกว้างหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นระยะตรงนี้มันอาจจะไม่ถึง30 เซนนะพี่ตรงนี้มันจะอยู่ที่ระยะประมาณสัก35 เซนติเมตรครับแต่ก็วางอย่างนี้มีตัวอย่างว่าก็วางจานก็ยังสบายอยู่นะครับใช่ครับก่อนที่เราจะขึ้นไประดับที่3นะครับก็อยากให้ทุกคนเห็นเลยตรงนี้มันจะเห็นความเป็น spirit level ชัดเจนว่าใช่ไหมจากมุมนี้นะพี่มองจากตรงนี้ไปนี่คือเป็นเหมือนภาพพิมพ์เล่นระดับเลยครับเพราะแบบเมื่อกี้เราเข้าประตูบ้านมานะฮะขึ้นมาครึ่งนึงนะครับแล้วก็มาเจอส่วนของครัวพื้นที่ไดนิ่งตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปก็จะเจออีก1พื้นที่ใช่นี่ก็จะเห็นเป็นปลายทางแล้วอีกห้องนึงเป็นอย่างนั้นซึ่งจริงตัวบ้านมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะบันไดก็จะซิกแซกไปเรื่อยๆใช่ครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราพยายามจะจัดการกับเรื่องของแสงที่จะให้มันเล็ดลอดเข้ามาในจังหวะของกลางตัวบ้านแบบไหนแล้วก็ค่อยๆสร้างบรรยากาศเพื่อสอดคล้องไปกับวิธีการจัดกระถางหรือแจกันอะไรเงี้ยครับให้มันดูร่มรื่นนี่คือที่คุยไว้ครับจริงๆก็ระหว่างที่ทุกคนดูไปก็ลองดูดีเทลของพี่นนท์ได้นะครับผมว่าทั้งเรื่องของการเจาะช่องแสงเพื่อให้แสงเข้ามาหรือการแอบแทรกฟังก์ชันต่างๆนะครับเพราะว่าจริงๆการจัดการพื้นที่เล็กๆแคบๆเนี่ยมันจำเป็นต้องใส่ดีเทลเพิ่มไปนะพี่ว่าตรงนี้มันเหมือนจะวางอะไรไม่ได้แต่จริงๆมันใส่ฟังก์ชันได้นะเพราะว่าพอเราทำงานในพื้นที่ขนาดเล็กครับจริงๆแล้วตัวสัดส่วนของเฟอร์นิเจอร์เป็นส่วนหนึ่งของการคิดงานตัวอาคารทันทีมันก็เลยต้องกลายเป็นว่าทุกจังหวะที่เราเจอเนี่ยเราต้องวนกลับไปหาแล้วว่าตกลงชุดอุปกรณ์เหล่านี้ลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เพื่อที่จะทำให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับจริงนะพี่สุดท้ายมันเหมือนพอพี่คิดเองแล้วอินทีเรียหรือสัดส่วนต่างๆมันต้องจบที่พี่เองเลยใช่ครับที่เราจะสามารถพลิกแพลงตรงนั้นได้แต่มันสนุกนะพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนสมัยใหม่แล้วก็มันเป็นการปรับตัวของสังคมเมืองของประเทศไทยเหมือนที่พี่เกริ่นให้แกฟังไม่นึกว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันให้ตอนสรุปจบท้ายได้ครับไปครับเดี๋ยวให้พี่นนท์พาไปด้านบนต่อครับ
นี่ถ้าเราเดินผ่านมาจากตรงบริเวณใต้ชั้นลอยใช่ไหมครับถ้าเวลาจะเตี้ยนิดนึงเข้ามาถึงพื้นที่ตรงนี้ปั๊บก็คือแตกต่างไปเลยก็คือกลายเป็นปริมาตรสูงแล้วก็เอาปริมาตรแสงเอาปริมาตรลมอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของ living นะครับพี่ใช่แล้วก็คือเป็น double room ที่เชื่อมต่อกับชั้นลอยด้านบนใช่ก็นั่นส่วนที่เรามองเงยหน้ากันขึ้นไปข้างบนเนี่ยคือส่วนที่เป็นโต๊ะทำงานของเจ้าของบ้านนั่นหมายความว่าถ้าคนนึงยังนั่งอยู่ที่นั่งเล่นอีกคนนึงนั่งทำงานก็จะยังพูดคุยกันได้อยู่นะครับครับแต่นั่งคุยกันครับพี่นนท์ครับโอ้แต่เป็นมุมที่ดีเลยครับพี่ดูน่านั่งแล้วก็ได้แสงเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะตำแหน่งของตัว living เนี่ยมันก็จะอยู่ฝั่งหน้าบ้านนะครับพอเมื่อกี้เราขึ้นบันไดมาแล้วก็เหมือนเป็น U-turn กลับมาใช่แล้วซึ่งพอมองออกไปเนี่ยจะเห็นในส่วนของตัว exterior ด้านหน้าจริงๆพี่นนท์ก็จะมีการดีไซน์เป็นตะแกรงแล้วก็เหมือนให้ต้นไม้เลื้อยด้วยใช่ครับตอนนี้เราทับอยู่บนที่เราเก็บรองเท้าถอดรองเท้ากันนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางหน้าบ้านซึ่งอันนี้คือทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นหิวแสงเลยครับ คืออยากให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่หัวใจหรือตรงกลางของบ้านหลังนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถมากองตรงนี้กันได้เนาะด้วยความว่าบ้านหลังนี้อยู่ใกล้พื้นที่ของอาคารหลังอื่นๆแล้วก็จะมีในส่วนของหลังคาที่จอดรถที่เจ้าของบ้านอาจจะเป็นกังวลว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าใครปีนมาปั๊บถึงหน้าต่างบานใหญ่ขนาดนี้เขาก็จะรู้สึกว่าเป็นกังวลเพราะฉะนั้นวิธีที่เราตั้งใจก็คือว่าเราทำเป็นเหมือนกับตะแกรงที่จะป้องกันหน้าต่างที่ใครจะปีนเข้ามาได้แล้วก็อาศัยเรื่องของส่วนงานสีเขียวคือต้นไม้เลื้อยเหล่านี้ที่ค่อยๆพันเพื่อสร้างความร่มรื่นในระยะประชิดให้มันเกิดขึ้นครับแต่ถ้ามองจากโครงร่างของอาคารภายนอกจริงๆมันคือกล่องเลยครับเป็นกล่องตั้งขึ้นมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยครับที่มองว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเรียบร้อยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือจังหวะของพื้นผิวกับจังหวะของจำนวนเส้นที่เกิดขึ้นในช่องเปิดมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าข้างล่างเป็นช่องเปิดเอารถเข้า1นะครับเส้นสายที่มันประกอบกับตรงนี้ก็จะกลายเป็นแบ่ง2อย่างเมื่อกี้เราอยู่ตรงที่ถอดรองเท้าหน้าต่างก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งของที่จอดรถพอขึ้นมาถึงตรงนี้หน้าต่างแบ่ง4แต่ว่าโครงเหล็กรับตะแกรงเหล็กด้านหน้าแบ่ง8ครับเสร็จปั๊บล้อกันขึ้นไปจากแบ่ง4ขึ้นไปแบ่ง4แต่ความสูงของมันเป็น1/2กับ1ส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการเล่นจังหวะทีละครึ่งทีละ1ไป2 2ไป4 4ไป8อะไรประมาณนี้ครับในจังหวะแบบนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นองค์ประกอบที่เข้าใจง่ายแล้วก็ดูเรียบร้อยเหมาะกับลักษณะของตัวบ้านที่เป็นแบบนี้ส่วนเรื่องพื้นผิวภายนอกเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะใช้วัสดุสำเร็จประเภทใดประเภทหนึ่งครับแก๊ปเพราะมันเป็นอาคารทรงสูงที่ต้องสร้างอยู่ในพื้นที่แคบการที่จะมาฉาบและให้มันได้เป๊ะพี่คิดว่าเป็นเรื่องไม่ง่ายเราเลยลงเอยด้วยการที่หาวัสดุราคาจับต้องได้ก็คือกลุ่มไฟเบอร์ซีเมนต์ที่เป็นผนังตกแต่งแล้วก็มีร่องอยู่ในตัวแล้วพี่ก็เล่นแพทเทิร์นที่เป็นเส้นแนวตั้งเพื่อล้อไปกับอาคารที่เป็นทรงกล่องเราก็แบ่งโซนแล้วว่าโซนที่อยู่ข้างล่างฉาบหยาบหน่อยเปลี่ยนสีให้ทึมลงแต่พอเป็นตัวบ้านที่อยู่สูงขึ้นมาตั้งแต่ระดับนี้ครับจะกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นสีสว่างแล้วก็มีริ้วรอบตัวเลยเป็นเหมือนเส้นเสาะล่องรอบบ้านขนาดเล็กสูงตั้งแต่ระดับล่างไล่ขึ้นไปข้างบนอันนี้มันก็จะแทรกไปด้วยว่าจังหวะที่มี glass block จังหวะที่เราจะหุบตัวอาคารเข้ามาเพื่อทำเป็นพื้นที่วางแอร์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ครับซึ่งจริงๆผมแอบไปดูด้านข้างบ้านมาก็เห็นว่างานระบบก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะพี่ด้วยความชอบส่วนตัวนะ ที่พี่ชอบเอาพวกท่อน้ำฝนเนี่ยอยู่นอกบ้านอยู่แล้วเพราะพี่รู้สึกว่ามันดูแลง่ายเนี่ยพี่จับเส้นเหล่านี้ครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งให้อาคารไม่ดูยาวลึกจนเกินไปให้เป็นท่อนๆเหมือนมีเส้นตั้งตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเป็นจังหวะไปก็คือจริงๆการจัดระเบียบงานระบบเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่พี่ก็จัดคอมโพไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับโอเคครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนครับพอมองชิ่งกลับมาฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มีการเจาะช่องเปิดด้วยใช่วิธีที่เราจะทำให้พื้นที่ห้องที่มีพื้นที่กำแพงเยอะเนี่ยแล้วเกิดความรู้สึกที่โปร่งโล่งขึ้นคือการเจาะหน้าต่างภายในเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น1อันที่เป็นตัวอย่างของการเจาะหน้าต่างภายในเพื่อทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างระดับนี้ลงไปที่ระดับด้านล่างครับและจริงแสงตรงนี้ก็จะทะลุลงไปได้ด้วยครับมาทำให้ตัวช่องพื้นที่การเปลี่ยนผ่านช่วงบันไดเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูระดับต่อไปซึ่งก็เป็นระดับที่4แล้วนะครับอันนี้3อันนี้ระดับ3นะพี่ใช่ครับโอเคครับซึ่งระดับ3เนี่ยพี่จะเรียกว่าจุดเริ่มต้นของชั้นที่2ครับโอเคครับให้พี่นนท์พาไปครับครับเชิญครับแก๊ปอันนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่ระดับที่4เลยแก๊ปจะเห็นว่าตรงนี้มันจะฝ้าเพดานมันจะเตี้ยใช่ไหมครับจริงๆตรงนี้มันคือช่วงที่เป็นคานคอนกรีตนี่ขนาดว่าพี่รีดความลึกของเขาแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องใกล้กันประมาณขนาดนี้นะครับเราก็ใช้ lighting design ในการแก้ปัญหาในขณะที่ส่วนที่ยื่นออกไปที่เป็นส่วนปลายของชั้นลอยอันนี้เราสามารถแปลงได้ให้กลายเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับคือโครงสร้างตัวนี้มันเป็นโครงสร้างคอนกรีตที่มันต่อเนื่องไปกับตัวของงานบันไดหรืออะไรต่อมีอะไรด้วยฉะนั้นจังหวะนี้ที่เราเห็นในรูปตัดเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจจากการที่เราพยายามจะพูดว่าโผล่ออกมาแล้วก็ระเบิดให้มันสูงใหญ่พอเราจะกลับเข้าไปก็คือเราก็ม้วนตัวแล้วก็ดันตัวเองกลับเข้าไปในช่องบันไดเหมือนเดิมครับซึ่งความสูงเนี้ยแก๊ปจะเห็นว่าในช่วงระดับที่3 4และ5เนี่ยมันจะอยู่ในความสูงที่ใกล้ๆกันครับคืออาจจะเป็นช่วงที่ฝ้าเพดานอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่ใช่ครับขึ้นเลย3 4 5ไปถึงห้องนอนก็จะกลับอันนี้จะกลับไปเป็นระดับปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในสิ่งที่พี่เล่าให้แก๊ปฟังว่าความหลากหลายของปริมาตรนี่แหละมันจะทำให้บ้านเนี่ยมีอารมณ์ที่ต่างกันไปครับโอเคครับเชิญครับแก๊ปขึ้นไปนะครับก็จะเป็นระดับที่4นะครับแกเพราะเมื่อกี้เราอยู่ที่ระดับที่3ซึ่งเป็นหัวใจของตัวบ้านโปร่งสูงใช่ไหมที่เรามาถึงที่ระดับที่4ก็คือหน้าบันไดของตรงช่วงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2ประตูด้วยกันประตูอันนี้คือประตูที่ไปที่ห้องที่สแปร์เอาไว้เผื่อว่าเขาจะมีลูกแต่ปัจจุบันนี้ลูกๆเนี่ยเป็นแมวอยู่ก็จะกลายเป็นห้องแมวนะครับแล้วก็ประตูบานนี้ก็จะเป็นประตูที่เข้าเป็นห้องน้ำกลางสำหรับพื้นที่ระดับที่3 4แล้วก็5ห้องทำงานครับก็คือวันหนึ่งถ้าเป็นห้องนอนลูกก็คือออกมาใช้ตรงนี้ครับใช้กับพื้นที่ส่วนกลางนะครับซึ่งแก๊ปจะเห็นว่าตรงบริเวณห้องน้ำเนี่ยนะครับมันคือตรงบริเวณที่อยู่ด้านข้างของบันไดซึ่งถ้าเกิดว่าเรากลับไปเทียบกับชั้นที่1ใช่ไหมก็คือจากระดับ1สู่ระดับ2ด้านข้างของบันไดเต็มไปด้วยงานระบบใช่ไหมครับนี่แหละครับจากงานระบบเมื่อกี้ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นห้องน้ำครับเพราะจริงๆถ้า1 2เนี่ยเหมือนบันไดจะอยู่กลางเพราะ3 4พี่ก็เอาบันไดมาชิดขวาใช่ครับเพราะว่าช่วงที่อยู่ใต้บันไดทางฝั่งด้านชิดที่ดินเพื่อนบ้านฝั่งเนี่ยจริงๆจะกลายเป็นส่วนพื้นที่เก็บของนอกบ้านครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยทุกปริมาตรที่อยู่ข้างใต้ของบันไดเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้บ้างเอาไว้เก็บงานระบบเอาไว้เก็บของอะไรครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่นนท์พาไปนะได้เลยครับเชิญครับแก๊ปก็จะเป็นระดับที่5ก็เป็นมุมทำงานนะครับพี่ใช่ระดับที่5เนี่ยด้านหลังของแก๊ปก็คือหน้าต่างผืนใหญ่ที่เราสามารถมองลงไปที่ห้องนั่งเล่นได้ครับพื้นที่ตรงนี้จริงๆจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับชั้นลอยในตึกแถวนะครับก็คือเป็นชั้นที่ยื่นเข้ามาในส่วนด้านหน้ายาวตลอดจากซ้ายถึงขวาแต่พี่แทรกพื้นที่ข้างบันไดไว้ให้มันฝั่งกำแพงด้านนี้ไปชนกับห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างลงไปนิดหนึ่งได้ใช่ไหมครับมุมนี้ก็กลายเป็นมุมในอนาคตคือวางเก้าอี้นวดแต่ปัจจุบันนี้ที่พี่ลองเตรียมมาให้ก่อนก็คือว่าเป็นมุมอ่านหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับจังหวะของระดับที่5เนี่ยจะเป็นระดับที่เกี่ยวข้องกับการทำงานจังหวะของการเอาไว้พักแล้วก็งีบหลับเป็นส่วนตัวใช่ครับเมื่อกี้พี่นนท์มีบอกผมกันว่าขนาดความกว้างของบันไดใช่ครับมันต่างกันด้วยใช่ไหมฮะก็ตัวบันได2ข้างนี้เนี่ยที่เป็นแกนบันไดกลางเนี่ยข้างหนึ่งเล็กกว่าอีกข้างหนึ่ง10 เซนข้างที่ชิดอยู่ทางด้านฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีความกว้างแค่90 เซนครับแล้วก็ตัวบันไดที่อยู่ตรงบริเวณแกนกลางท่อนตรงกลางเนี่ยจะมีความกว้าง1 เมตรนะครับแต่เดิมเนี่ยพี่ก็ทำให้บันไดมีความกว้างเท่ากันทั้ง2ข้างข้างนู้นก็1 เมตรมีความกว้างของผนังโครงสร้างบันไดตรงกลาง25 เซนแล้วก็ไอ้เจ้าบันไดอีกข้างหนึ่งก็1 เมตรแต่พอเราไล่เรียงเรื่องเฟอร์นิเจอร์จนตลอดขึ้นไปจนถึงชั้นบนนะครับซึ่งพี่รู้เลยว่าตัวด้านบนเนี่ยมันจะต้องเป็น
ห้องแต่งตัวของเจ้าของบ้านปรากฏว่าระยะสำคัญของตู้เสื้อผ้ามันหายไป10 เซนโอ้พี่เสียดายมากเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการวางแผนกันใหม่แล้วก็กลับมาเจรจากับเจ้าของบ้านว่ามันจะมีบันไดข้างหนึ่งนะที่พี่จะหดไปให้เหลือแค่90 เซนครับเพื่อที่จะขยายพื้นที่ของตู้เสื้อผ้าเนี่ยให้มันใช้ได้ว่าข้างหนึ่งเป็นตู้เสื้อผ้าแบบแขวนนะครับอีกข้างหนึ่งเป็นตู้เสื้อผ้าแบบพับที่จะอยู่กับส่วนอุปกรณ์โต๊ะแต่งหน้าได้ด้วยครับโอ้จริงก็เป็นดีเทลเล็กๆนะฮะตอนที่เดินขึ้นลงอาจจะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แต่พอพี่บอกก็ค่อยเฮ้ยมันแคบกว่านี้ใช่มันจะแคบกว่าโอเคฮะทีนี้ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นมีการใช้ก๊าซบล็อกอีกแล้วนะฮะใช่ก๊าซบล็อกก็คือว่าต้องการแสงแต่ว่าไม่ต้องการช่องเปิดให้บริเวณนี้ไม่ทึบจนเกินไปแต่ว่าสมมุติว่าถ้าแก๊ปมองภาพว่าตรงช่องบันไดเนี่ยมันจะมีจังหวะบางจุดที่พี่จะใช้เจาะหน้าต่างครับซึ่งอันเนี้ยเราเลี่ยงไม่ให้ไปมีปัญหากับทางด้านกฎหมายตรงที่ว่าเราให้จังหวะของการถ่ายเทอากาศของหน้าต่างจริงๆที่ต้องใช้เป็นช่องเปิดจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณจุดสูงสุดของชานพักบันไดในแต่ละจังหวะครับเพราะฉะนั้นลมเนี่ยอย่างน้อยมันจะยังถ่ายเทจากหน้าบ้านเข้าสู่กลางบ้านได้ครับหรืออย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าพี่นนท์ก็เลือกใช้เป็นกระจกนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าพอพื้นที่มันอาจจะไม่ได้กว้างขวางมากเนี่ยบางส่วนที่เจาะเป็นช่องแสงช่องเปิดหรือทำเป็นกระจกได้ก็เพื่อให้บ้านมันดูโปร่งมากขึ้นด้วยใช่แสงจากทางทิศหน้าบ้านซึ่งเป็นทิศตะวันออกเนี่ยมันจะได้สาดลึกเข้าไปจนถึงกลางบ้านให้ได้มากที่สุดใช่ครับตัวนี้จะเป็นระดับสุดท้ายที่จะเป็นลักษณะที่เป็น split level แล้วแต่จากตรงนี้ไปปั๊บเราจะเดินบันไดขึ้นเต็มตัวบันไดเพื่อจะไปสู่ชั้นที่เป็น6แล้วก็เต็มฟลอร์ชั้นนั้นเนี่ยจะเป็นชั้นที่เป็นส่วนตัวของเจ้าของไม่มีเล่นระดับเชื่อมโยงจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านแบบเต็มที่ไปเลยครับโอเคครับงั้นให้พี่นนท์พาไปดูห้องนอนหลักครับใช่ครับส่วนแรกของห้องนอนหลักก็คือส่วนเตียงเลยครับครับก็เอาส่วนเตียงเนี่ยให้อยู่ด้านหน้าบ้านเจ้าของต้องการปริมาณแสงที่ได้มาจากทิศตะวันออกให้ได้มากที่สุดนะครับก็แอบมีจังหวะของช่องลมเพื่อให้เกิด cross ventilation บ้างนะครับแต่พื้นที่ที่แก๊ปเห็นทั้งหมดที่มันเต็มช่วงหน้าอาคารแบบนี้ก็คือยาวจากหัวเตียงจนไปถึงปลายเตียงเนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าคุยกับเจ้าของบ้านว่าถ้าวันหนึ่งเจ้าของอยากจะมีลูกนะครับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยจริงๆเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโต๊ะหัวเตียงทั้งหลายแหละจะปรับย้ายได้หมดเพื่อที่จะให้เอาฐานเตียงออกดันฟูกเข้ามาแล้วกลายเป็น2ควีนหรือว่าเอา1ควีนบวกว่า1ซิงเกิลเพื่อเอาไว้เลี้ยงลูกที่ระดับพื้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเห็นเลยว่าความกว้างมันจะมากกว่าหลายๆชั้นรวมถึงความสูงใช่ครับอันนี้ก็จะกลับมาเป็นที่พี่บอกว่าจะได้ปริมาตรความสูงที่เป็นฟลอร์ปกตินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่คือเรื่องของวัสดุครับก็จะเห็นว่าตัวพื้นเนี่ยตั้งแต่ชั้น1ที่เราเดินขึ้นมาเลยนะครับจะเป็นกระเบื้องใช่ไหมกระเบื้องครับจริงๆแล้วการจัดการงบประมาณให้กับเจ้าของบ้านเนี่ยพี่แจ้งเจ้าของบ้านไปเลยว่าสำหรับวัสดุปูพื้นถ้าต้องการความรู้สึกที่อุ่นละมุนที่สุดเนี่ยเอาใช้เฉพาะแค่จุดที่เป็นส่วนเตียงนอนเพราะฉะนั้นตั้งแต่ชั้น1เนี่ยเข้ามาจนมาถึงเลเวล6เนี่ยนะครับจะเป็นกระเบื้องหมดเลยเราลดความสากของกระเบื้องตรงบริเวณจมูกบันไดด้วยการทำจมูกบันไดไม้เท่านั้นเองแต่ว่าที่เหลือทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือตัวบันไดเองจะเป็นกระเบื้องลายไม้หมดเลยนะครับแต่พอเข้ามาในห้องนอนปุ๊บก็จะเป็นใช่ก็จะมีสัญลักษณ์ให้เห็นเป็นธรณีประตูเป็นเหมือนกับสัญญาณที่เปลี่ยนผ่านว่าเราเปลี่ยนจากกระเบื้องเข้าสู่พื้นไม้อินจิเนียร์แล้วนะครับจริงๆอาจจะมีอีกนิดนึงก็คือว่าตรงที่ระดับที่1นะครับเลเวล1เนี่ยตรงที่เราถอดรองเท้าพี่เลือกใช้กระเบื้องลายหินแต่เลือกสีให้มันใกล้เคียงกับกระเบื้องลายไม้เพราะนั้นมันก็จะเหมือนกับว่าค่อยๆเปลี่ยนนะครับจากความสากข้างนอกมาเป็นรายละเอียดของหินที่ดูใกล้เคียงไม้เดินขึ้นบันไดจังหวะแรกปั๊บยังเป็นเหมือนหินอยู่เลยนะแต่พอเข้าครัวเมื่อไหร่ปั๊บเปลี่ยนเป็นไม้หมดเลยตลอดตั้งแต่เลเวล2 3 4
5พอขึ้นมาถึง6ปั๊บกลับมาเป็นไม้เอนจิเนียร์ครับโอเคแล้วก็โทนของอินทีเรียก็อย่างที่พี่นนท์บอกไปมันก็จะมีความสว่างนะใช่ครับใช่ครับบ้านหลังนี้ไม่ได้เล่นเรื่องสีมากนะครับแกเราตั้งใจให้เป็นสีสว่างมีการพูดคุยกันกับเจ้าของว่าจริงๆเนี่ยความสดชื่นหรือสดใสใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสีของบ้านเนี่ยจะมาจากของที่เขาค่อยๆเลือกเติมเข้ามาใส่ใช่ครับโอเคครับจากตรงนี้ให้พี่นนท์พาไปดูส่วนของบล็อกอินนิดนึงนะครับว่าการใช้พื้นที่เต็มฟลอร์นะครับแก๊ปส่วนที่เป็นเตียงเนี่ยมันจะนำพามาสู่พื้นที่ที่เราเรียกกันว่าด้านข้างของบันไดตัวด้านข้างบันไดอันนี้คือพื้นที่ที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากโซนด้านหน้าไปสู่โซนด้านหลังซึ่งถ้าเอารายละเอียดของการใช้งานก็คือส่วนเตียงไปสู่ส่วนห้องน้ำและจากส่วนเตียงไปสู่ส่วนห้องน้ำจุดที่ควรจะเชื่อมกันก็คือส่วนตู้เสื้อผ้าแก๊ปก็จะเห็นว่าฝั่งด้านนี้คือตู้เสื้อผ้าที่มีความลึกสำหรับตู้แขวนปกติก็จะเป็นลักษณะที่ได้การแขวนแล้วก็เสื้อต้องไม่ยับคือสิ่งที่คุยไว้กับเจ้าของระยะเปิดที่ให้ได้ประมาณสัก1 เมตร 10 เซนแต่เราจะต้องเหลือตู้อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตู้สำหรับเสื้อพับทั้งหมดแล้วก็ลิ้นชักในการเก็บอุปกรณ์ดูแลตัวเองซึ่งอันเนี้ยวางแผนกันว่าถ้าจะแต่งหน้าตรงนี้เป็นพิเศษแยกออกจากการแต่งหน้าในห้องน้ำเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมปลั๊กแล้วก็ชุดอุปกรณ์กระจกแต่งหน้าที่มีแสงส่องเข้ามาหาหน้าตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการใช้ร่วมกันตั้งแต่ลิ้นชักการยืนแต่งหน้าตู้ผ้าพับแล้วก็ตู้ผ้าแขวนครับเพื่อเพิ่มจำนวนในการเก็บเสื้อผ้าให้ได้มากที่สุดครับในพื้นที่ที่เรามีอยู่เท่ากับความยาวบันไดนี่แหละครับซึ่งตรงนี้ก็คือจุดที่พี่บอกว่าทำให้ต้องไปลดขนาดบันไดลงใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผ้าบางอย่างที่เราพับไว้เช่นกางเกงนะครับหรือการพับชุดเดรสยาวหรือใดๆก็แล้วแต่ที่มันพับแล้วมันไม่ใช่หรือเป็นไซส์คอมแพคเนาะเราจะพยายามเอื้อให้กับเจ้าของในการที่จะมีความหลากหลายในการพับนะครับตู้เสื้อผ้าที่โดยปกติมันก็จะเลือกสัก60มากเลยใช่แต่ว่าถ้าเราต้องการให้คือถ้า60วัดข้างนอกนะมันจะเหลือข้างในเนี่ยประมาณ56หรืออาจจะเหลือแค่55ด้วยซ้ำซึ่งถ้าเกิดว่ามีหน้าบานเข้าไปใช่แต่นั่นหมายความว่าถ้าเราแขวนผ้าเนี่ยสำหรับคนที่ประณีตกับแขนเสื้อไม่ให้ยับเนี่ยมันจะยับพี่ก็เลยต้องเพิ่มข้างนี้ให้กลายเป็น65ให้เหลือพื้นที่ภายในอยู่ที่60ครับใช่ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือบริเวณมุมตรงนี้เนี่ยก็มีการเจาะเป็นช่องแสงแล้วนะใช่ก็จะมองไปเห็นโถงบันไดได้เพราะว่าโถงบันไดที่อยู่ตรงกันข้ามเนี่ยครับมันคือโถงบันไดที่ขึ้นไปที่ส่วนปล่องบันไดดาดฟ้าครับเราต้องการเอาแสงจากข้างบนถ่ายเข้ามาให้ถึงตรงนี้อีกแล้วใช่ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าพอด้วยพื้นที่จำกัดแล้วอาคารเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเหมือนทาวน์โฮมหรือตึกแถวที่จะได้แสงแค่หน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ดังนั้นต้องพยายามเอาแสงข้างๆเข้ามาได้เยอะสุดใช่และด้านหลังพี่นนท์ก็มีประตูอีกบานนะครับอันนี้คือเป็นห้องอะไรนะอันนี้คือห้องน้ำก็ที่บอกว่าข้างหน้าเป็นเตียงข้างหลังก็คือห้องน้ำเลยครับโอเคครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะครับมันจะเป็นห้องน้ำที่เหมือนกับเต็มห้องครับเป็นตัว L ถูกต้องเป็นตัว L แบ่งออกเป็น2ส่วนครับส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วยอันนี้ช่องชาร์ฟสำหรับงานระบบล้วนๆของด้านหลังพี่เนี่ยเอาไว้ทั้งแขวนเสื้อหรือว่าแขวนผ้าเช็ดตัวจนมาถึงเรื่องของการเก็บอุปกรณ์หรือว่าของเก็บในห้องน้ำทั้งหลายแหละแต่ตรงข้ามกับพี่ซึ่งก็คือหลังกำแพงของแก๊ปเนี่ยอันเนี้ยคือเวิร์กอ่างอาบน้ำครับบ้านหลังเล็กก็จริงแต่อยากได้อ่างอาบน้ำคือเจ้าของเขารีเควสเลยเป็นความอยากได้จริงๆแต่ก็เป็นอ่างที่ไซส์เล็กปกติหน่อยไหมฮะมันคือไซส์จริงๆเราเรียกกันว่าเป็นอ่างอาบน้ำไซส์ซิตี้โฮเทลคือจะมีความยาวสุทธินะครับ150เซนติเมตรเจ้าของยังเล่นกีฬากันหนักอยู่เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการลงมาแช่เพื่อผ่อนคลายเนี่ยเจ้าของต้องการนะครับแล้วพี่ก็ใช้วิธีการเหมือนที่บ้านคุณแม่ว่าเป็นขั้นขึ้นไปนะครับเป็นขั้นขึ้นไปแต่ว่าก็จะเห็นว่าที่พื้นเนี่ยก็จะมีจุดจังหวะดักน้ำแล้วก็ลดสเต็ปลงไปที่ให้น้ำมันไม่ล้นออกมาเนี่ยประมาณ1เซนติเมตรแล้วดึงค่าสโลปลงจุดระบายน้ำให้เร็วนะครับแล้วสมมุติถ้าเกิดเทียบกันนะพี่ระหว่างเป็นแบบ
เป็นอ่างอาบน้ำลอยตัวไปเลย ครับ กับการที่เราต้องก่อขึ้นมาแบบนี้จริงๆแบบนี้มันจะดูเปลืองพื้นที่มากขึ้นเลยไหมครับเปล่าตัวอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวเนี่ยสำคัญของเขาเลยคือเขาต้องการพื้นที่โดยรอบครับไม่งั้นเนี่ยเราจะเก็บเศษผมไม่ได้นึกออกไหมคือมันดูเป็นทรงประติมากรรมก็จริงแต่ว่ามันต้องการพื้นที่เดินทำความสะอาดได้โดยรอบเพราะน้ำมันจะกระชอกแน่นอนในขณะที่อ่างอาบน้ำแบบ drop in เนี่ยมันอยู่บนแท่นเวลาที่เราจะบริหารน้ำที่ล้นออกมาจากอ่างเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันจะอยู่ในระดับที่เราทำงานจากในอ่างได้นึกออกใช่ไหมคราวนี้คำถามก็คือว่าแล้วอันไหนใช้พื้นที่น้อยกว่ากันสำหรับพี่จะบอกว่าการทำงานแบบ drop in เนี่ยมันอาจจะใช้พื้นที่น้อยกว่าแต่ก็น้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ข้อได้เปรียบที่มันจะได้มาคือมันได้กำแพงในการเก็บของกับอ่างอาบน้ำแล้วก็เป็นกำแพงสำหรับแขวนผ้าเช็ดตัวให้กับพื้นที่ส่วนอื่นของห้องน้ำด้วยเราอาจจะวางแชมพูขวดนั่นต่างๆใช่เครื่องหอมหรือแม้กระทั่งจังหวะที่เราอยากวางลำโพงซึ่งพี่คิดว่าคนที่ใช้อ่างอาบน้ำอยากอยู่กับอุปกรณ์สันทนาการตั้งแต่ iPad ลำโพงหรือแม้กระทั่งใกล้มือถือด้วยซ้ำครับทีนี้พอขยับเข้าไปพอมันมาเป็นโซนที่2อะครับโซนนี้มันจะเป็นโซนที่เป็นโซนที่เราเรียกกันว่ายาวตลอดจากซ้ายไปขวาครับซึ่งหมายความว่ามันจะเริ่มต้นจากส่วนรับหน้าก็คืออ่างล้างหน้าส้วมและก็ส่วนอาบน้ำนะครับโดยที่ส่วนอาบน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับตัวประตูที่จะออกไปสำหรับงานบริการซึ่งก็คือ condensing unit ของแอร์นะครับจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างที่เอาไว้ระบายอากาศฝั่งนั้นกับจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะมีจุดที่เป็นบานเกล็ดที่เป็นระบายอากาศอันนี้คือเราดึงมูลี่ขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือสามารถปิดมาเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ใช่แล้วก็คือเราแค่มาปรับองศาของตัวมูลี่เพื่อให้อากาศยังถ่ายเทอยู่ด้านบนครับนั้นจะเห็นว่าอย่างชุดอุปกรณ์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีแขวนผ้าเช็ดตัว2ผืนใช่ไหมครับแต่อ่างล้างหน้าเป็นอ่างเดียวเพราะว่าเจ้าของตัดสินใจแล้วว่าจุดเนี้ยอีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาไว้สำหรับวางของประทินผิวหรือแต่งตัวหรือแต่งหน้าด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นมันจะไม่ใช่ไอเดียที่เป็นแพทเทิร์นว่าอยู่กัน2คนต้องมีอ่างน้ำ2อ่างเสมอไปเป็น his her ไม่อันนี้เขาตกลงมาแล้วแหละว่าอ่างธรรมดาอ่างเดียวแต่ของภรรยาเยอะกว่ากองตรงนี้ดีกว่ามันจะได้จบอยู่ในพื้นที่เคาน์เตอร์ชัดเจนหลังจากที่เราดูห้องนอนเรียบร้อยครับพี่นนท์ก็จะมีบอกว่ามันจะมีอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือเป็นส่วนของปล่องดาดฟ้าใช่ไหมใช่ตรงนั้นจริงมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างไหมคือด้วยความว่าอาคารหลังนี้มันเป็นอาคารที่เราต้องใช้กลุ่มหลังคาประเภทแฟลตสแลบหรือหลังคาแบนหรือเป็นเหมือนดาดฟ้าตึกแถวนี่แหละครับเราพบว่าพื้นที่ระดับดินของรอบบ้านหลังนี้ครับเหลือน้อยมากครับด้านหลังก็เรือนคุณน้าด้านข้างก็บ้านคุณแม่ติดกันก็เพื่อนบ้านที่มีระยะร่นเหลือแค่1 เมตรอะไรเงี้ยครับเขาไม่มีพื้นที่ตากผ้าเลยพี่ก็จะสนับสนุนให้เจ้าของนะครับเอากลุ่มงานซักอบรีดทั้งหมดขึ้นไปอยู่บนต่องบันไดก่อนออกดาดฟ้าครับมันก็จะได้ใช้ส่วนด้านหลังที่รับสายตาคนเราจะได้ตากผ้าได้เต็มที่ส่วนด้านหน้าที่มันมีวิวเอากระถางเอาเก้าอี้เอาอะไรไปตั้งแล้วก็ออกไปนั่งแช่ข้างนอกบ้างครับทีนี้มาถึงคำถามช่วงท้ายของการสรุปจบฮะหลังจากวันแรกที่ก่อสร้างมาจนถึงวันนี้ที่เสร็จแล้วเนี่ยครับคิดว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันท้าทายมากๆหรือว่าโอ้โหตอนที่มาดูหน้างานก็ยากเหมือนกันนะกว่าจะผ่านมาได้เรื่องของการที่เราต้องช่วยเจ้าของบริหารบัดเจ็ตว่าด้วยเรื่องของการอำนวยการก่อสร้างด้วยนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงหนึ่งที่มีขนาดเล็กยังไม่พอยังอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองที่มีถนนเข้าออกขนาดเล็กด้วยนั่นแปลว่าต้นทุนในการก่อสร้างจะสูงครับแปลว่าการทำงานร่วมกับเจ้าของสำหรับการใช้ราคาต่อตารางเมตรในการก่อสร้างต้องต่ำเพื่อให้มันชดเชยกลับมาอยู่ในงบประมาณเขาให้ได้ถูกไหมครับถ้าตรงนี้ผมให้พี่ลงตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆได้ไหมพี่ว่ามันมีอะไรบ้างที่แบบเฮ้ยคอสมันสูงมากแล้วเราไม่สามารถทำมันได้หรือในระหว่างที่ก่อสร้างเคยมีปัญหาแบบโอ้โหมีรถอันนี้จะเข้ามาแล้วเข้าไม่ได้นั่นคือรายละเอียดที่เราเจอกันบ่อยๆเลยสำหรับโปรเจกต์แบบนี้นะครับการก่อสร้างต้นทุนของมันคือการลำเลียง
ง่ายๆเลยนะมันลำเลียงวัตถุดิบลำเลียงคนเข้าแล้วมันก็ลำเลียงสิ่งที่เหลือใช้ออกแล้วก็เอาสิ่งที่เหลือแต่ยานพาหนะอย่างเดียวออกนึกออกใช่ไหมครับถ้าการลำเลียงติดขัดแปลว่าวิธีการลำเลียงต้องเล็กลงและยิ่งเล็กลงเป็นหน่วยที่เล็กลงเท่าไหร่ราคายิ่งเพิ่มขึ้นเพราะมันเคยขนมาได้เยอะเท่าไหร่แล้วก็ขนได้น้อยก็ช้าลงไปส่วนใหญ่คนมักจะคิดถึงวัสดุลืมไปว่าต้องขนคนด้วยใช่ลืมไปว่ามันขนของเข้าลืมไปว่ามันมีขยะออกด้วยใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพกว้างแบบนี้เราจะรู้เลยว่าเราเป็นในฐานะเจ้าของบ้านถ้าเราจะต่อตามราคาผู้รับเหมาเราต้องรู้ก่อนนะว่าความยากมันเป็นยังไงสมมุติว่าผู้รับเหมาบอกว่าได้แต่ทำยังไงก็ทำได้ถ้ามันไม่ make sense ในความรู้สึกอยู่แล้วคุณคิดว่าบ้านมันจะออกมาท่าไหนวะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยขอให้มองภาพว่าการอำนวยการก่อสร้างยากและง่ายมีผลต่องบประมาณเสมอเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเฮ้ยปูนมันจะเข้ายังไงแล้วคนชาวบ้านจะออกยังไงมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่เวลาที่เราอยู่ในฐานะผู้ร่วมงานทั้งกับผู้รับเหมาทั้งกับเจ้าของเนี่ยเราจะช่วยกันคิดหาวิธีตั้งแต่ตอนแรกว่าเขากองของตรงไหนได้บ้างแล้วก็มีช่วงเวลาไหนบ้างที่เพื่อนบ้านสะดวกหรือไม่สะดวกมันจะเป็นการหารือร่วมกันตลอดเวลาครับมันมีเรื่องหนึ่งที่จะชวนพี่นนท์คุยก็คือเหมือนผมก็จะบอกไปในหลายๆคลิปแล้วก็เคยคุยกับพี่ส่วนตัวด้วยว่าคนก็จะสนใจบ้านไซส์เล็กมากขึ้นหรือว่าบ้านชั้นเดียวหรือบ้านสำหรับการเกษียณบ้านที่โลว์เมนเทนแนนซ์อะไรแบบนี้นะในหมวดแบบนี้คนสนใจแล้วก็พี่ก็มีบอกผมมาว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่ามันมีลักษณะของการที่คนเขาได้รับมรดกที่ดินอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นที่ดินที่อาจจะจำกัดอยู่ในเมืองหรือได้แบบนี้บ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยที่อยู่ในกรณีแบบนี้มันเป็นเส้นทางที่ตอบได้เลยว่าทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปสู่การใช้งานให้คุ้มค่าสูงสุดที่เราเรียกกันว่า optimization นี่แหละครับคนที่จะเดินเข้าสู่ช่องทางนี้ควรเตรียมตัวอะไรหนึ่งต้องยอมรับก่อนเลยว่าสิ่งที่เรามีอยู่สภาพมันเอื้อได้แค่ไหนนะครับงานตัวอาคารหรือวิศวกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักเพราะว่ากรุงเทพเป็นพื้นที่ดินอ่อนที่สุดตัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการแบกน้ำหนักใหม่ๆไม่ใช่เรื่องง่ายต้องยอมรับครับสองพี่คิดว่าอีกด้านหนึ่งพี่ก็อาจจะเรียกร้องว่ากฎหมายว่าด้วยเรื่องของงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงควรจะได้รับการพัฒนาให้ดีกว่านี้เพราะว่าเต็มไปหมดเลยรุ่นเพื่อนพี่รุ่นน้องหรือว่ารุ่นเด็กๆหรือลูกหลานที่อยู่ในลูกหลานวัยพี่อย่างนี้นะต้องรับทรัพย์เพื่อมาใช้สอยให้ได้แต่คุณจะเอาคุณภาพชีวิตจากไหนถ้าทรัพย์มันเสื่อมแปลว่าคุณต้องทำให้มันดีขึ้นจริงไหมนั้นการที่จะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยกฎหมายต้องเอื้อมหน่วยให้เขาอนุญาตให้เขาทำให้มันดีขึ้นโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนใครด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยพี่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเราจะเอาให้ถึงจุดที่ดีที่สุดของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันเราต้องได้เทคโนโลยีก่อสร้างที่ดีกว่าเดิมด้วยใช่ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของวัสดุแล้วก็เทคโนโลยีในการก่อสร้างในพื้นที่เล็กสิ่งเหล่านี้พี่ว่ามันค่อยๆมาครับแต่ว่ามันอาจจะมาช้าไปกับความต้องการหรือความจำเป็นที่เราต้องมีขึ้นในสังคมเมืองสมัยใหม่ครับ